มากทีเดียววงดนตรีพร้อมแล้วนะครับขอเชิญชมและฟังเพลงโหมโรงคลื่นกระทบฝั่ง3ชั้นพระราชนิพนธ์รัชกาลที่7ได้ครับ